สวัสดีค่ะดารากอสสิบมาแล้วค่ะเอ็นดูพ่อลูกสงกรานต์อวยพรวันเกิดลูกสาวเพิ่มแป๊บเดียวน้องปีใหม่7ขวบแล้วเพิ่มแป๊บเดียวน้องปีใหม่เอวารินเตชะนรงค์ลูกสาวสุดที่รักของคุณแม่สุดสตองแอปทักษะออดพักสุขเจริญกับคุณพ่อสงกรานต์เตชะนรงค์ก็อายุครบ7ขวบแล้วเรียกว่ายิ่งโตยิ่งสวยยิ่งน่ารักล่าเริงสดใสเฉลียวฉลาดสมวัยเป็นที่รักและเอ็นดูของพี่ป้าน้าอาและบรรดาแฟนคลับมากมายก่อนหน้านี้แม่แอบเพิ่งพาลูกสาวไปกราบสวัสดีปีใหม่พร้อมขออวยพรคุณปู่ไพวงศ์และคุณย่าล่วงหน้าก่อนถึงวันเกิดซึ่งน้องปีใหม่ได้รับสิ่งชื่นชมถึงกิริยามารยาทอ่อนโยนอ่อนหวานสมกับที่แม่แอบฝึกฝนลูกสาวมาเป็นอย่างดีค่ะโดยวันที่1มกราคมของทุกปีวันเริ่มต้นปีใหม่เป็นวันคล้ายวันเกิดของน้องปีใหม่แก้วตาดวงใจคนเป็นพ่อแม่ด้านสงกรานต์ก็ไม่ลืมที่จะอวยพรวันเกิดลูกสาวด้วยว่าสุขสันต์วันเกิดนะคะลูกสาวเพิ่งนิดเดียว7ขวบซะแล้วงานนี้น้ำมิ้นชลิดาก็เข้ามาอวยพรวันเกิดหลานสาวน้อยด้วยเช่นกันรวมทั้งแฟนคลับต่างเข้ามาอวยพรวันเกิดน้องปีใหม่อายุครบ7ขวบกันอย่างล้นหลามบอกติดตามน้องปีใหม่มาตั้งแต่เบบี๋เพิ่งแป๊บเดียวจะโตเป็นสาวแล้วขอบคุณที่ไม่ลืมน้องค่ะน้องปีใหม่สวยเหมือนแม่แอปเลยค่ะเอ็นดูคู่พ่อลูกน่ารักเป็นต้นค่ะขอขอบคุณ Instagram สงกรานต์ _เตและแหล่งข่าวจากข่าวสดค่ะหากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานดารากอสสิบด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ